ทีมงานน้องนกเขาหาวครับมือนี้เตรียมพร้อมจะแห่เทียนครับได้หยุดวันเดียวโอ้สมาชิกยังไม่ครบป่ะนี่ครับเสาร์นี้จะแห่ไปวัดครับเมื่อวานก็แห่อ้อมบ้าน3 ชุมชน1 2 3เช้านี้จะแห่ไปวัดนะครับเตรียมพร้อมแล้วครับเครื่องเสียงก็เตรียมพร้อมแล้วครับ